สวัสดีครับในโลกเราเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องลึกลับอีกมากมายครับที่รอการพิสูจน์และบางอย่างก็มีการบันทึกไว้อย่างเช่นหนังสือลึกลับที่เรียกกันว่ากรีมัวซึ่งเป็นตำราไสยเวทว่าด้วยการบันทึกเกี่ยวกับสูตรยาวิเศษต่างๆวิธีสร้างเครื่องรางของขลังวิธีการร่ายเวทมนต์การทำเสน่ห์การทำนายทายทักไปจนถึงการเรียกหรือเชิญสิ่งเหนือธรรมชาติเช่นทูตสวรรค์วิญญาณเทพและปีศาจมาเพื่อเรียกใช้งานอันนี้คือไม่ได้หมายความว่าเล่มเดียวบันทึกหมดทุกเรื่องนะครับแต่บางเล่มเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับการทำวิทยาต่างๆบางเล่มเกี่ยวกับตำราเรียกวิญญาณบางเล่มก็เป็นการทำนายอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็จะเล่นรวมพวกนี้ว่ากรีมัวเชื่อว่ามีที่มาจากภาษาฝรั่งเศสว่าแกรมแมร์ประมาณแกรมมาครับหรือเป็นไทยก็ไวยากรณ์ครับก็คือเป็นหนังสือที่มีการเขียนแบบเป็นแบบแผนซึ่งในสมัยก่อนครับใช้เรียกหนังสือทุกเล่มที่เขียนด้วยคำภาษาลาตินและเริ่มใช้ในความหมายที่เกี่ยวกับหนังสือเวทมนต์ราวศตวรรษที่18เรื่อยมาซึ่งก็เป็นที่นิยมในหมู่นักมายากลหมอดูแล้วพวกคนเจ้าเล่ห์ใช้กรีมัวไปในทางที่ไม่ดีครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากรีมัวจะเป็นสิ่งไม่ดีไปทั้งหมดนะครับมีทั้งดีไม่ดีมีทั้งจริงและไม่จริงรวมไปถึงกรีมัวลึกลับที่ไม่รู้ที่มาที่ไปและประโยชน์ใช้สอยด้วยซึ่งในคลิปนี้เราก็จะขอยกตัวอย่างในแต่ละประเภทมาให้ชมกันครับเริ่มด้วยตำราไวนิชถือเป็นหนึ่งในหนังสือกรีมัวที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้หนังสือเล่มนี้ยังมีตัวอักษรที่ไม่รู้จักซึ่งถูกเข้ารหัสและเขียนบนกระดาษเวลลัมซึ่งก็คือหนังลูกวัวเนื้อหาหนังสือเล่มนี้มีภาพพืชประหลาดแผนที่ดาราศาสตร์และอาบน้ำที่เชื่อมต่อกันอย่างประหลาดมีคนเปลือยกายตัวเล็กๆและเข้ารหัสนักคณิตศาสตร์และภาษาศาสตร์ครับต่างไม่เข้าใจและไม่สามารถถอดรหัสหนังสือเล่มนี้ได้มันถูกเขียนขึ้นในยุคกลางระหว่างปีคศ1404ถึง1438ชื่อจริงของหนังสือเล่มนี้มาจากพ่อค้าหนังสือโบราณที่รู้จักกันในชื่อวิลฟริดไวนิชซึ่งซื้อหนังสือเล่มนี้ครับเป็นของมือสองในอิตาลีเมื่อปี1912แต่ล่าสุดครับก็ได้มีการแปลได้แล้วนะครับโดยดร.เจอราร์ด เชสเชียร์นักวิจัยด้านภาษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบริสตอลของสหราชอาณาจักรได้ใช้วิธีวิเคราะห์ทางภาษาศาสตร์แบบใหม่และใช้ AI ช่วยจนได้รู้ว่าหนังสือเล่มนี้รวบรวมความรู้และแนวปฏิบัติเรื่องสุขภาพของสตรีซึ่งบรรดาแม่ชีคณะโดมินิกันได้รวมขึ้นเนื้อหาบางส่วนกล่าวถึงการใช้สมุนไพรการอาบน้ำชำระร่างกายสรีระของสตรีและโหราศาสตร์แต่ที่ไม่เข้าใจกันเพราะใช้ภาษาเก่าแก่ที่สูญหายไปแล้วเรียกว่าภาษาโรมาสโบราณหรือโปรโตโรมาสในการเขียนเล่มต่อมาครับเป็นอีกหนึ่งตำราที่เป็นรู้จักมากที่สุดในโลกนี้มีชื่อว่านิโคโนมิคอนเป็นตำราเวทมนต์เพื่อเรียกสัตว์ประหลาดและเทพเจ้าโบราณเขียนขึ้นโดย H.P. Lovecraft เล่มนี้ครับก็เป็นการแต่งขึ้นมาเองล้วนๆครับแต่ด้วยความสมจริงทำให้มีนักเขียนหลายคนเนี่ยเอาไปอ้างในงานตัวเองสุดท้ายครับก็มีคนเชื่อว่าเป็นตำราของจริงมาถึงตรงนี้พอจะบอกอะไรเราได้มั่งสื่อครับทุกอย่างล้วนควบคุมโดยสื่อคือเขาใช้วิธีนี้ครับเอาคนจำนวนมากเนี่ยที่ทำงานสื่อเนี่ยโปรโมทเรื่องเดียวกันซ้ำๆจนสุดท้ายคนก็เชื่อมันเป็นจริงแต่ที่บอกครับไม่กรีมัวทุกเล่มจะเลวร้ายไปทั้งหมดดีๆก็มีครับอย่าง The Grimoire of Pope Honorius เป็นคัมภีร์ในศตวรรษที่17-18ซึ่งอ้างว่าเขียนโดยพระสันตะปาปาโฮโนเรียสที่3คัมภีร์นี้ครับได้รับการออกแบบมาสำหรับนักบวชและคำแนะนำบางอย่างรวมถึงการกล่าวพิธีมิสซาส่วนอีกตำราที่น่าสนใจก็คือหนังสือแห่งความตายหรือหนังสือแห่งการเสด็จมาในตอนกลางวันของอียิปต์โบราณครับซึ่งจะถูกวางไว้ในโลงศพหรือหลุมฝังศพของผู้ตายประกอบด้วยคาถาพร้อมภาพประกอบที่เขียนขึ้นบนกระดาษปาปิลัสซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากในชีวิตหลังความตายปัจจุบันมีคาถารู้จักประมาณ192คาถามีวัตถุประสงค์หลายรายการคาถาบางคาถาเนี่ยก็มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ล่วงลับเนี่ยได้รับความรู้ลึกลับในปรโลกมีคาถาป้องกันงูซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามในโลกแห่งวิญญาณหรือบางทีอาจใช้เพื่อระบุว่าคาถาเหล่านี้คือเทพเจ้าเหล่านี้ครับที่กล่าวมาเนี่ยล้วนเป็นเรื่องที่ถ้าใครมองว่าไร้สาระมันก็มองได้ครับแต่ถ้าใครมองว่าน่าสนใจแล้วก็เรามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันมันก็ไม่แปลกเพียงแต่สื่อทุกอย่างในโลกใบนี้
ต้องวิเคราะห์ให้ดีๆครับก่อนที่เชื่อกรองด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณอาจจะได้เห็นโลกในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน If you don't know now you know